ตรงเบ้าตาของเรานั่นแหละคือตัวสติเอาสติหรือตาใจตรงนั้นนะมาปักลงไปที่ฐานของสติเนี่ยก็มีลมหายใจนะคะมีการเคลื่อนไหวมีความรู้สึกส่วนกายเราเอาแค่สองฐานนี้ก่อนคือฐานกายกับฐานเวทนาสติคือตาใจปักก็คือจดจ่อนะคะปักลงไปจ่อลงไปให้ความสนใจ1,000,000%หรือที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะแล้วก็ปักลงไปที่ฐานของสติตอนนี้ที่เด่นคือความเจ็บอยู่ที่ตัวกายแยกประธานออกจากกรรมให้ชัดเจนเลยนะคะประธานก็คือตาใจของเรามองไปยังกรรมคือความเจ็บหรือที่ดิฉันเปรียบเทียบว่าเอาไข่แดงประธานดูไข่ขาวกรรมนี่แหละคือการแยกรูปแยกนามใครที่มีทักษะในการเอาสติมาปักที่ฐานได้ดีนะคะทักษะดี skillful เพราะว่าจากการฝึกบ่อยๆนะคะเมื่อมีการก้าวย่อมมีการถึงเมื่อมีการทำบุญย่อมเกิดกุศลผลบุญการถึงตรงนั้นน่ะคือสภาวะวิมุตติสุขนะคะฉะนั้นใครที่มีทักษะที่ดีนะคะแค่เรียกว่าหลับตาตบตีหน่อยเจอรี่เนี่ยนะมันจะออกไปเลยเจอรี่หายหมดความคิดหายหมดแล้วก็เหลือแต่ความว่างวิมุตติสุขที่พระเจ้าฟันธงให้เราแล้วว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะคะไม่มีอะไรที่มันสุขกว่านี้ล่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ถึงวิมุตติสุขคุณก็ยังคงต้องฐาน1ฐาน2ต่อไปนะคะบางคนอาจจะใช้เวลาน้อยนะคะสั้นบางคนอาจจะใช้เวลายาวนานหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้เอาสติมาปักที่ฐานหรือมีวิตกวิจารณ์ขอให้ทุกท่านเอา2มือลูบต้นขานะคะวนรอบหัวเข่าทำช้าๆนะคะโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหน้าใจลึกๆแต่ถ้าสมมุติคุณเห็นวิมุตติสุขแล้วที่ดิฉันพยายามเรียกให้เป็นภาษารูปธรรมนะคะพยายามให้คุณเนี่ยเห็นเป็นรูปธรรมแล้วภาษามันเป็นรูปธรรมก็คือช่องว่างของใจมันก็คือว่างๆโล่งๆนั่นแหละจ่อติดหน้าคุณอยู่ละถ้าหลับตานะคะถ้าหลับตาเนี่ยถึงจะเห็นไอ้เต็มจอเนี่ยจออยู่ที่ตาใจของคุณอะ360 องศาเลย
เหมือนกับช่องว่างของกายนะคะที่ล้อมรอบตัวกายของคุณน่ะ360 องศาพอคุณหลับตาปุ๊บไอ้เต็มจอข้างหน้าของคุณน่ะสีนวลๆน่ะตรงนั้นน่ะถ้าไม่มีเจอรี่อะไรมากนะคะคุณก็จะเห็นเนี่ยชัดเจนนะคะ360 องศาเลยไม่ต้องหานะคะเป็นอีกคำหนึ่งที่เรียกแทนวิมุตติสุข แล้วรอบก้าวหน้าดิฉันก็จะอธิบายเรื่องใจประภัสสรก็ตรงนี้อีกเช่นกันสภาวะนี้อีกเช่นกันวิมุตติสุขฉะนั้นฐาน 1-2 เนี่ยเป็นขั้นตอนของการไล่เอาเจอรี่ความคิดขยะพวกนี้เนี่ยออกไปเนี่ยอาสวะนะคะเอาความคิดขยะพวกนี้ออกไปก่อนเพราะเจอรี่เป็นสาเหตุแห่งทุกข์สมุทัยจำได้ไหมคะสมุทัยอ่ะแต่ถ้าใครที่เห็นวิมุตติสุขแล้วนะคะข้างในที่มันโล่งโปร่งเบาสบายแล้วมันสงบนะขอให้คุณเนี่ยมองวิมุตติสุขเหมือนกับทัศนียภาพอีกอันหนึ่งที่ถูกเห็นโดยตาใจมีการเห็นลมหายใจเห็นการเคลื่อนไหวเห็นความรู้สึกส่วนกายเห็นความว่างหรือวิมุตติสุขหยุดรูปนะคะแล้วก็มองดูทัศนียภาพข้างในทำเช่นนี้แหละคือการมีวิตกวิจารณ์วิตกก็คือตาใจหาฐานลงได้วิจารณ์จานลงไปปักลงไปแนบแน่นอยู่กับฐานสติแนบแน่นอยู่กับฐานนี่คือวิจารณ์มีวิตกวิจารณ์มีสติมีสัมปชัญญะสติก็คือตาใจสัมปชัญญะคือปักฐานนะคะแล้วก็มีสติสัมโพชฌงค์สติคือตาใจธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็คือปักฐานเพราะว่าพอคุณปักลงไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นเนี่ยทัศนียภาพข้างในเห็นไหมคะคำพวกนี้เนี่ยเหมือนกันหมดโยนิโสมนสิการมองอย่างแยบคายเก็บรายละเอียดให้มากก็คือเรื่องปักฐานอีกเช่นกันกำหมัดนะคะแล้วก็ทุบต้นขาเราพยายามทำฐานเนี่ยให้มันเด่นให้มันเด้งขึ้นมาพวกนี้เป็นเทคนิคทั้งนั้นเลยนะคะเทคนิคเนี่ยเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์แต่ละคนนะคะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเอาเจอรี่ออกได้เร็วขึ้นเทคนิคมันดีทั้งนั้นแหละถูกทั้งนั้นน่ะมันต่างกันตรงที่ว่าเทคนิคไหนจะเหมาะกับคุณเทคนิคที่เหมาะกับคุณคือเทคนิคที่ดีมันเพราะ
คุณสามารถเอาเจอรี่ออกได้เร็วขึ้นเข้าถึงวิมุตติสุขได้เร็วขึ้นนี่คือเทคนิคที่ดีสำหรับคุณแต่ไม่ได้หมายความว่าเทคนิคอื่นมันไม่ดีไม่ใช่เทคนิคทุกเทคนิคดีทั้งนั้นตั้งแต่บริกรรมเดินจงกรมนะคะเลื่อนมือสร้างจังหวะตบตีทุบสแกนหัวจดเท้านะคะพวกนี้เทคนิคทั้งสิ้นของครูบาอาจารย์ที่แตกต่างกันดีทั้งนั้นแต่เทคนิคที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือเทคนิคที่ช่วยให้เราเอาเจอรี่ออกได้เร็วต้องเข้าใจตรงนี้นะคะคุณจะได้ไม่ทะเลาะตบตีกันโอเคค่ะ เห็นฐานของสติชัดเจนนะคะลมหายใจก็เห็นความรู้สึกพึ่มๆก็เห็นวิมุตติสุขก็เห็นยังคงดูอยู่นะคะยังคงปักอยู่นะคะมีวิตกวิจารณ์นะคะยังคงเอาสติมาปักที่ฐานอย่าออกจากบ้านไปกับเจอรี่ส่วนนี้เป็นการฝึกนะคะเหมือนกับเป็นทักษะนี่เหมือนกับขับรถว่ายน้ำขี่จักรยานเล่นเปียโนเป่าขลุ่ยยิ่งทำมากๆก็จะยิ่งเก่งขึ้นฉะนั้นถ้าคุณเอาสติมาปักที่ฐานบ่อยๆตอนแรกๆมันก็มีหลุดบ้างหลุดไปกับเจอรี่ออกจากบ้านไปกับเจอรี่หรือถูกเจอรี่ลากออกจากบ้านไปแต่ถ้าคุณฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆตัวใจก็จะสามารถอยู่ติดบ้านได้นานขึ้นเพราะว่าแมวทอมแข็งแกร่งเจอรี่มันลากคุณออกจากบ้านไม่ได้เพราะเจอรี่กลัวแมวทอมก็เลยสามารถอยู่ติดบ้านแล้วก็ปกป้องสมรภูมิของบ้านตัวเองไม่ให้เจอรี่เข้ามาเพ่นพ่านนี่ก็คือทักษะเก่งขึ้นเห็นไหมคะถ้าเราใช้การเปรียบเทียบของทอมกับเจอรี่คุณจะเห็นภาพชัดเจนคุณจะเข้าใจได้ชัดเจนว่ามันอะไรยังไงเนี่ยฉะนั้นจุดสำคัญก็คือคุณต้องรู้ว่านี่คือการฝึกทักษะคุณไม่ต้องเป็นมาเลยแล้วคุณก็มาฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆเล่นเปียโนบ่อยๆเป่าขลุ่ยบ่อยๆขี่จักรยานบ่อยๆว่ายน้ำบ่อยๆเก่งเองค่ะเนี่ยเอาสติมาปักฐานบ่อยๆมีวิตกวิจารณ์บ่อยๆมีสติมีสัมปชัญญะบ่อยๆคุณก็จะสามารถอยู่กับฐานของสติได้อย่างเป็นธรรมชาติ
พระอรหันต์ขีณาสพนะคะก็คือ role model ของเราก็คือแบบอย่างที่สามารถทำทักษะเหล่านี้จนกระทั่งเก่งแล้วนะคะอยู่กับฐานของสติอยู่กับวิมุตติสุขได้อย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับถ้าคุณเนี่ยขับรถมา1 ปีคุณก็ขับทุกวันเนี่ยมันก็ต้องเก่งอ่ะขับได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องคิดแล้วนะคะถ้าว่ายน้ำเนี่ยนะมา2 ปี5 ปีว่ายทุกวันคุณก็ไปโอลิมปิกได้ละตกน้ำเนี่ยคุณจะจมไม่ได้มันจะต้องว่ายได้เองเป็นธรรมชาติเรื่องเดียวกันเลยนะคะหมายความว่าไอ้ principle ของมันนะหลักการเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกตัวใจให้อยู่กับบ้านในขณะที่ทักษะอื่นๆเป็นเรื่องของการฝึกตัวกายทักษะเป็นเรื่องฝึกนิสัยทั้งสิ้นนะนิสัยใหม่เนี่ยนิสัยขับรถเนี่ยก็คือตามือเท้าหูทำยังไงให้มันสอดคล้องกันประสานกันทำงานพร้อมกันตรงนี้ต้องฝึกนะคะฝึกยังไงที่อยู่ในน้ำแล้วจะเอามือเอาเท้ากวักยังไงที่จะให้ลอยตัวพอมาฝึกนิสัยของตัวใจก็คือฝึกนิสัยเนี่ยให้ตัวใจอยู่ติดบ้านนะคะเป็นนิสัยใหม่ถ้าทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองจะสามารถอยู่กับฐานของสติได้อย่างเป็นธรรมชาติขอให้ทุกท่านดูสภาวะวิมุตติสุขนะคะว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยมันถึงแล้วยังคุณเห็นผลแล้วยังผลบุญน่ะเห็นกุศลอันนี้แล้วยังจากการทำบุญหนักของคุณที่พูดเมื่อวานนี้นะคะบุญหนักที่เรียกอากรรมตรงนี้เนี่ยก็คือใช้ตาใจมองลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายปักลงไปนั่นคือการทำบุญหนักอากรรมกุศลจากผลบุญอันนี้คือวิมุตติสุขเห็นแล้วยังคะหวังว่าเห็นนะคะจะอธิบายอีกทีนะคะสภาวะของวิมุตติสุขก็คือเจอรี่ในหัวหายไปหรือน้อยลงก็ได้น้อยลงไปมากเสียงที่พูดในหัวไม่พูดละเงียบแล้วตรงหน้าอกหน้าใจก็ไม่กระเพื่อมแล้วสภาวะข้างในทั้งหมดนะมันทั้งโล่งโปร่งเบาสบายสะอาดสว่างสงบอาการพวกนี้แหละทั้งหมดเนี่ยนะคะเราใช้คำเดียวก็พอคือวิมุตติสุขที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็คือวิมุตติสุขตัวนี้ซึ่งก็คือความสงบเรื่องเดียวกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าไปพิสูจน์ธรรมวิจยะไปวิจัยที่จะตอบกับตัวเองได้ว่านี่คือความสุขที่สุดโดยอ่านจากสภาวะของคุณนะคะแล้ววันนี้นะคะดิฉันจะให้อีกคำหนึ่งกับคุณไปอีกประโยคหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่บอกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งประโยคนี้ก็เกี่ยวข้องกับประโยคที่แล้วเหมือนกันแต่พูดจากคนละแง่งใช้ศัพท์คนละตัวนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่หมายถึงวิมุตติสุขเนี่ยท่านหมายถึงวิมุตติสุขซึ่งหมายถึงความสงบฉะนั้นสองประโยคนี้นะคะมีคำว่าสุขสองตัวเนี่ยซ้อนกันก็คือวิมุตติสุขวิมุตติสุขคือความสงบวิมุตติสุขคือนิพพานเห็นไหม
เรามาใช้เนี่ยหลักการของตรรกะลอจิกเนี่ยเพราะมีคำว่าวิมุตติสุขกับสุขเนี่ยซ้อนกันฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าวิมุตติสุขตรงนี้คือนิพพานชิมลองดิฉันต้องใช้เอาคำชิมลองก่อนนะคะหมายความว่าเรากำลังรู้รสชาติของพระนิพพานล่ะอ๋อนิพพานมันรสชาติอย่างนี้เองนะคะคุณได้ยินแต่ชื่อเนี่ยนิพพานนิพพานโอ้ยมันยากแสนยากเลยนะมันใกล้ไกลเนาะของมันสูงเกินไปสำหรับเราหรือเปล่านะคะแต่ตรงนี้นะคะดิฉันเนี่ยเอานิพพานลงมาจากหิ้งให้คุณละนะนิพพานที่เราเอาไปวางไว้บนหิ้งที่สูงนะคะนะทั้งปกทั้งปิดเนี่ยนะจนฝุ่นเนี่ยนะเคลอะมิดไปหมดละดิฉันเอาเนี่ยปัดฝุ่นให้แล้วเอานิพพานเนี่ยลงมาจากหิ้งให้คุณเนี่ยได้ลิ้มชิมรสชาติของพระนิพพานเป็นอย่างนี้เองโดยเอาสองประโยคนี้ของพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวเชื่อมแต่ความรู้จริงๆคือสภาวะวิมุตติสุขของคุณน่ะเพียงแต่เราพยายามที่จะทำความเข้าใจเราก็ต้องไปเอาคำของพระพุทธเจ้ามาก่อนไม่ได้มั่วไม่ได้ว่าเอาเองสองประโยคนี้ทุกคนรู้กันถ้าเป็นชาวพุทธที่สนใจต้องได้ยินผ่านหูทั้งสิ้นเพราะอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะฉะนั้นสองประโยคนี้ทำให้เราสรุปได้ว่าวิมุตติสุขนี้แหละคือความสงบและคือนิพพานชิมลองหมายความว่าสภาวะนี้วิมุตติสุขนี้แหละเปรียบเหมือนกับแสงสว่างที่อยู่ปลายถ้ำเปรียบเหมือนแสงสว่างที่อยู่ปลายถ้ำก่อนหน้านี้คุณกำลังอยู่ในถ้ำที่มืดมิดของอวิชชามืดมิดเลยไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยนะเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลังบนล่างไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าเดินไปก็ชนปึงปังเพราะมันไม่เห็นคือการล้มทางอารมณ์คือทำให้เราทุกข์เนี่ยสับสนวุ่นวายกับชีวิตไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะทุกแสนทุกข์แต่มาถึงวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้คุณได้เจอวิมุตติสุขละเพราะมีการก้าวย่อมมีการถึงเห็นไหมเพราะได้ทำบุญจึงเกิดกุศลผลบุญตรงนี้คือวิมุตติสุขซึ่งวันนี้ดิฉันก็มาชนให้คุณอีกโดยเอาคำว่าประโยคว่านิพพานังปรมังสุขขังเนี่ยมาเชื่อมก็หมายความว่าวิมุตติสุขนี้แหละคือนิพพานชิมลองซึ่งเปรียบเหมือนแสงสว่างที่อยู่ปลายถ้ำจากที่เคยอยู่ในถ้ำที่มืดมิดชนนั่นชนนี่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ตอนนี้เนี่ยคุณรู้แล้วว่าคุณจะเดินยังไงชีวิตจะลงตัวมากขึ้นไม่ว่าคุณอยู่จุดไหนของถ้ำคุณเดินมุ่งสู่แสงสว่างที่อยู่ปลายถ้ำอันนั้นนั่นแหละเห็นไหมคะคุณจำเป็นต้องรู้นะครับต้องรู้พอรู้ว่านิพพานคืออะไรถ้าคุณต้องการไปนิพพานดิฉันพยายามสอนคุณอย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุดไม่ใช่มาบอกว่าถ้าถึงนิพพานแล้วก็จะรู้เองเรื่องนี้ยังไม่ต้องพูดถึงมันเรื่องสูงไม่เกี่ยวกับเราสร้างบารมีก่อนอะไรพวกนี้เนี่ยมันพูดอย่างเพ้อเจ้อนะคะคือพูดอย่างคนที่ไม่รู้สภาวะแต่ถ้าคนที่รู้สภาวะจะพูดเหมือนกันหมดโอ้ยนิพพานเหรอเป็นเรื่องหญ้าปากคอกอยู่ปลายจมูกเรานี่เองเป็นเรื่องเส้นผมบางภูเขาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว
แต่ก็ถูกบังเอาไว้มองไม่เห็นเห็นไหมคนละเรื่องเลยคนรู้จะบอกว่านิพพานอยู่ข้างหน้าคนไม่รู้ก็เอานิพพานไปวางไกลเอาไว้บนหิ้งปกปิดเอาไว้นะคะฉะนั้นตรงนี้นะคะดิฉันก็มาทำให้มันเป็นรูปธรรมให้มันมากยิ่งขึ้นโดยบอกคุณว่าวิมุตติสุขที่คุณเข้าถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอะคือนิพพานชิมลองในที่สุดคุณได้ลิ้มชิมรสชาติของพระนิพพานซึ่งก็คือความสงบซึ่งเป็นความสุขอย่างยิ่งเห็นไหมคะคำพูดพวกนี้เราไม่ได้มั่วเนี่ยตามพระพุทธเจ้าตลอดเห็นไหมคะฉะนั้นพอคุณเห็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำตรงนี้เนี่ยต่อจากนี้ไปคุณเดินลุยอย่างเดียวเลยคุณไม่ต้องซ้ายขวาบนล่างหน้าหลังแล้วไม่สับสนแล้วก็คือหมายความว่าพยายามปฏิบัติสติปัฏฐานทางสายเอกสายตรงไปนิพพานเนี่ยที่จะให้เกิดวิมุตติสุขให้เห็นนิพพานชิมลองบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมากกว่านั้นเนี่ยเจ๋งกว่านั้นคืออย่างนี้นะคะคุณต้องฟังให้เข้าใจนะคะดูสภาวะข้างในของตัวเองแล้วฟังให้เข้าใจสำคัญมากอะตรงนี้ดิฉันพยายามทำสภาวะของคุณให้มันแน่นเลยใครจะมาล้มคุณไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยสับสนเนี่ยไม่ได้ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ดิฉันอธิบายนะคะสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีสภาวะของความสงบนะคะที่ดิฉันเนี่ยมาเปรียบเป็นเนี่ยช่องว่างวิมุตติสุขช่องว่างสงบตรงนี้เรื่องเดียวกันหมดมันมีรสชาติเดียวคุณความสงบมีรสชาติเดียวเหมือนเกลือมีรสชาติเดียวคือเค็มน้ำตามีรสชาติเดียวคือเค็มปะแลมปะแลมใช่ไหมความสงบหรือช่องว่างของใจตรงนี้มีรสชาติเดียวช่องว่างเนี่ยของกายเปรียบเหมือนกับผ้าห่มผืนเดียวช่องว่างของเราในห้องนี้กับช่องว่างข้างนอกมันเป็นผ้าห่มผืนเดียวช่องว่างช่องว่างในเมืองไทยกับช่องว่างที่อังกฤษที่ดิฉันอยู่ก็เป็นช่องว่างอันเดียวกันมันประสานกันหมดเป็นผ้าห่มผืนเดียวช่องว่างบนโลกนี้กับช่องว่างบนโลกพระจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัสช่องว่างเดียวกันทั้งจักรวาลนี้มีช่องว่างคือผืนเดียวกันหมดค่อยๆทำความเข้าใจไปนะช่องว่างของใจหรือความสงบนี่ก็เช่นกันถ้าพูดเป็นภาษารูปธรรมช่องว่างของใจก็เป็นผ้าห่มผืนเดียวกันหมดความสงบนี้เนี่ยเปรียบเป็นมีรสชาติเดียวรสชาติเดียวเหมือนกับความเค็มนะคะซึ่งหมายความว่าความสงบของคุณข้างในขณะนี้วิมุตติสุขของคุณกับวิมุตติสุขของดิฉันความสงบของคุณกับของดิฉันมันเหมือนกันมันเป็นผ้าห่มผืนเดียวอะช่องว่างของใจเป็นผ้าห่มผืนเดียวคุณรู้สึกยังไงดิฉันรู้สึกอย่างนั้นคุณรู้ได้เลยว่าดิฉันรู้สึกยังไงดิฉันก็รู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไงไม่ใช่เข้าไปดูข้างในของคุณดิฉันดูไม่เป็นคุณก็ดูดิฉันไม่เป็นแต่เรารู้เพราะเรากำลังอยู่กับช่องว่างนั้นอยู่กับความสงบอันนั้นตรงนี้เป็นเหตุผลง่ายๆนะคะที่ปัญญาชนทุกคนสามารถเข้าใจตามได้ใช่ไหมแล้วมากกว่านั้นค่อยๆเชื่อมไปมาเข้าใจคำหนึ่งนะคะพระอรหันต์ทั้งหลายนะคะพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายอันมีพระเจ้าของเราเป็นองค์แรกวิหารธรรมของท่านวิหารคือบ้านธรรมที่เป็นบ้านนั่นแหละ
ธรรมที่เป็นบ้านนะคะที่อยู่เนี่ยในชีวิตประจำวันน่ะทุกลมหายใจเนี่ยก็คือสภาวะนิพพานหรือวิมุตติสุขซึ่งเป็นความสงบใช่ไหมคะเนี่ยเราค่อยๆไต่ขึ้นไปนี่คือวิหารธรรมของพระเจ้าของพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายแต่ละวันเนี่ยท่านอยู่กับอะไรก็คืออยู่กับนิพพานนิพพานคืออะไรนิพพานคือความสงบหรือวิมุตติสุขเห็นไหมเห็นไหมคะเราค่อยๆเข้าใกล้พระเจ้าแล้วเข้าใกล้พระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายแล้วก็หมายความว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะที่เรารู้กันว่าเป็นพระอริยะเนี่ยพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์มหาบัวหลวงปู่ดุลหลวงพ่อพุทธานิโยพวกนี้เนี่ยที่เรารู้แน่ชัดว่าท่านเข้าถึงสภาวะนิพพานแล้วคุณคิดว่านิพพานคืออะไรนิพพานก็คือวิมุตติสุขที่พระเจ้าพูดไว้แล้วสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานคือความสงบวิมุตติสุขตรงนี้แหละก็คือนิพพานก็หมายความว่าถ้าคุณอยู่กับวิมุตติสุขซึ่งเป็นนิพพานชิมลองคุณจะรู้เลยว่าพระอาจารย์มั่นหลวงตาบัวหลวงปู่ดูลเนี่ยพระอริยะทั้งหลายท่านรู้สึกอย่างไรเมื่อท่านอยู่กับนิพพานอยู่กับความสงบเพราะความสงบมีรสชาติเดียวช่องว่างของใจเป็นผ้าห่มผืนเดียวเห็นไหมคะคุณเริ่มเข้าใกล้ชิดครูบาอาจารย์แล้วยังเข้าใกล้ชิดถึงพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยในครั้งพุทธกาลรวมทั้งพระพุทธเจ้าเพราะพระอรหันต์ทั้งหลายรวมถึงพระบรมศาสดาวิหารธรรมของท่านวันๆก็อยู่กับนิพพานคุณวันๆก็อยู่กับความสงบอยู่กับวิมุตติสุขซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่งก็หมายความว่าขณะนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปรู้เลยว่านะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัจจายนะพระอุบาลีพระอนุรุตนะคะซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายรวมถึงพระพุทธเจ้าท่านอยู่กับอะไรในแต่ละวันพยายามฟังอย่างตั้งใจแล้วก็เข้าใจตามขั้นตอนนะคะดิฉันเนี่ยพยายามเนี่ยอธิบายเนี่ยยังเป็นพื้นฐานแล้วเราก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเพราะนี่เป็นการสรุปที่ท้าทายมากเลยไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยท่านไหนเนี่ยกล้าพูดอย่างนี้ว่าเราเข้าไปเนี่ยรู้ว่าพระพุทธเจ้ารู้สึกอย่างไรตรงนี้ท้าทายมากแต่ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะตรงนี้เราพูดถึงเนี่ยสภาวะพื้นฐานของพระพุทธเจ้านะคะเราไม่ได้พูดไปถึงเนี่ยเรื่องของทศพลญาณความสามารถของพระศาสดาตรงนั้นเราไม่เกี่ยวกับเราเป็นพุทธสาวกแต่วิมุตติสุขนะคะสภาวะของความสงบวิมุตติสุขซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยเป็นนิพพานเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องมีถ้ามีการฝึกสติปัฏฐานถ้ามีวิตกวิจารณ์ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันก็สรุปให้คุณว่าถ้าคุณเข้าถึงวิมุตติสุขคุณก็เริ่มรู้รสชาติของพระนิพพานแล้วว่าเป็นยังไงนี่แหละคือนิพพานชิมลองแล้วเป็นสภาวะเดียวกับที่พระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายอยู่ก็คือเป็นวิหารธรรมวิหารก็คือบ้านวัดบ้านธรรมที่อันเป็นเครื่องอยู่เนี่ยทุกลมหายใจก็คืออยู่กับวิมุตติสุขเห็นไหมคะเหตุผลมันลงตัวนะคะฉะนั้นทุกคุณเนี่ยรู้แหละ
ว่าท่านเนี่ยอยู่กับสภาวะอะไรในแต่ละวันถ้ากลัวนะคะว่าขี้กากจะขึ้นหัวฟังตรงนี้ต่อนะในครั้งพุทธกาลนะคะมีพระสาวกนะคะองค์หนึ่งนะคะชื่อว่าพระวักกลิพระวักกลิเนี่ยนะหลงรักพระพุทธเจ้ามากขอให้ต้องได้เห็นหน้าทุกวันทุกวันถ้าได้จับชายจีวรก็ยิ่งดีฉะนั้นพระวักกลิเนี่ยนะจะตามพระพุทธเจ้าพระเจ้าไปไหนพระวักกลิก็ตามไปเรื่อยขอให้ได้เห็นหน้าขอให้ได้จับชายจีวรจนกระทั่งรุ่นหลังเขาไปวิจารณ์ว่าพระวักกลินี่เป็นเกย์นะคะแล้วก็เหมือนกับหลงรักพระเจ้านะคะพระเจ้าก็ทรงทราบละว่าไม่ได้ละทำอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่ถึงวันหนึ่งพระเจ้าเลยไล่เลยนะอัปเปหิภวักกลิออกไปภวักกลิออกไปเลยท่านไม่ได้ไล่เปล่านะคะท่านสอนผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นเราโอ้โหสองประโยคนี้ชัดเจนมากเลยเห็นไหมคะท่านบอกว่าผู้ใดเห็นเราผู้นั้นต้องเห็นธรรมธรรมตัวนั้นท่านหมายถึงอะไรหมายถึงวิมุตติสุขหมายถึงนิพพานหมายถึงความสงบข้างในฉะนั้นถ้าใครเห็นความสงบเห็นวิมุตติสุขก็คือเห็นธรรมตัวนั้นก็คือเห็นพระตถาคตแล้วเห็นไหมคะถ้าผู้ใดจะเห็นตถาคตก็ต้องเห็นธรรมตัวนั้นอันคือนิพพานคุณเห็นไหมคะว่าเรื่องเดียวกันตรงนี้พระเจ้าพูดเองผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นต้องเห็นธรรมธรรมตัวนั้นคือวิมุตติสุขธรรมตัวนั้นคือนิพพานเห็นไหมคะสองประโยคนี้ยิ่งมากระชับสิ่งที่ดิฉันเนี่ยบอกคุณนะคะเพราะว่ากะลิเสียใจมากเลยวิ่งเนี่ยจะไปกระโดดภูเขาตายนะคะเสียใจมันก็ผิดหวังอย่างแรงนะคะคนที่เขารักเคารพบูชาไม่ยอมให้อยู่ใกล้อัปเปหิออกมาถูกอัปเปหิออกมาพอจะไปโดดภูเขาตายพระเจ้ารู้ทันก็ไปช่วยบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดนะคะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะดิฉันไม่ได้พูดเวอร์จนเกินไปฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าคุณเนี่ยนะจะต้องโอ้ยนะต้องไปถึงสังเวชนียสถานต้องไปดูว่าเจ้าเกิดตรงไหนนะคะเนี่ยตรัสรู้ตรงไหนปรินิพพานตรงไหนอะไรที่จะเข้าใกล้พระเจ้าคุณอยากไปสังเวชคุณไปเถอะดีไปแต่อย่าคิดว่าไปอินเดียไปสังเวชแล้วเข้าใกล้พระเจ้าไม่ใช่เช่นนั้นไม่ใช่ไปนั่งรถสวดมนต์ไปไหว้ไปทำบุญนะคะกินขึ้นรถต่ออะไรต่ออะไรนั่นถึงพระเจ้าไม่ถึงตัวกายนี่เป็นเรื่องของตัวกายคุณอยู่ตรงนี้แหละคุณก็เข้าถึงพระเจ้าได้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นก็ต้องเห็นธรรมธรรมตัวนั้นคือนิพพานธรรมตัวนั้นคือวิมุตติสุขธรรมตัวนั้นคือสงบเห็นไหมคะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยสู่เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดเนี่ยดิฉันเนี่ยเอาพื้นมาให้คุณก่อนเข้าใจไหมแล้วก็ไล่ตามเหตุผลเนี่ยขึ้นไปนะคะฉะนั้นวิมุตติสุขตรงนี้จึงเปรียบเหมือนกับแสงที่ปลายถ้ำพอคุณเห็นแสงที่ปลายถ้ำตรงนี้ชีวิตของคุณต้องลงตัวแล้วค่ะเพราะคุณไม่ไปชนโน่นชนนี่สับสนอะไรละคุณเดินอย่างเดียวแสงปลายถ้ำอยู่ตรงไหนคุณก็เดินตามเนี่ยจนกระทั่งนะคะเดินไปสู่ปากประตูถ้ำเนี่ยเรื่อยแล้วก็รออีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนนั้นก็คือการออกจากถ้ำมืดอย่างถาวรไปสู่ความสว่างก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะคือขั้นตอนเนี่ยที่เข้าถึงนะคะ
ถึงภูกระดึงเกิดสภาวะทั้งหลุดแล้วก็ทั้งพ้นอย่างถาวรแต่ตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีลิ้มชิมรสชาติของพระนิพพานไม่ได้ไม่ใช่วิมุตติสุขตรงนี้นี่แหละคือนิพพานชิมลองนะคะที่คุณเนี่ยสามารถนะคะลิ้มชิมรสชาติได้แล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองการพูดเช่นนี้นะคะคุณจะต้องมีกำลังใจอย่างมากโขอย่างมากมายมหาศาลเลยเพราะดิฉันเข้าใจดีนะคะว่าทางสายนี้เป็นทางสายเปลี่ยวคุณต้องเดินคนเดียวแต่ถ้าคุณเนี่ยเข้าใจสิ่งที่ดิฉันเนี่ยพูดมาคุณจะมีกำลังใจมากโขเพราะคุณเนี่ยสามารถเข้าไปรู้แม้กระทั่งว่าพระอรหันต์ทั้งหลายรู้สึกอย่างไรและคุณก็สามารถแชร์ความรู้สึกอันนั้นเนี่ยได้แต่ของเราไม่ถาวรไงเป็นแค่นิพพานชิมลองเดี๋ยวคุณออกไปเจอเจอรี่เยอะๆนิพพานชิมลองนี่ก็หายไปแต่คุณรู้แล้วว่านั่นน่ะดีที่สุดคุณก็กลับมาทำอีกทำบ่อยๆทำบ่อยๆคุณจะไปปลีกวิเวกเข่าคอร์สนะคะอาจารย์โกเอนกาคอร์สหลวงพ่อเทียนคอร์สอะไรเนี่ยที่จะให้อยู่กับวิมุตติสุขบ่อยๆคุณก็ไปทำได้แต่ต้องมีปัญญารู้อะต้องมีปัญญารู้ว่าพวกนี้ล่ะไม่สับสนละไม่ใช่ใครมาพูดอะไรอย่างหนึ่งลมพัดลมเพละไม่ใช่คุณต้องแน่นนวดขมับค่ะทุกท่านนวดขมับนวดใบหูตบใบหน้าตบแขนอีกข้างหนึ่งตบท้องตบขาโอเคค่ะเห็นทั้งลมหายใจเห็นทั้งอาการฮึ่มๆที่ตัวกายเห็นทั้งวิมุตติสุขเนี่ยทักษะของพระอรหันต์เป็นธรรมชาติแล้วอะเพราะท่านอยู่กับวิมุตติสุขอยู่กับนิพพานท่านก็สามารถอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายได้อย่างเป็นธรรมชาติเห็นผ่านวิมุตติสุขเห็นไหมผ่านช่องว่างของใจและเมื่อคุณรู้ว่ามันเป็นทักษะทีนี้คุณฝึกได้ล่ะ
เนี่ยในสภาวะเช่นนี้คุณก็เรียนรู้เรื่องอนิจจังกฎไตรลักษณ์เห็นการเปลี่ยนแปลงขอให้ทุกท่านมาโฟกัสที่ใบหน้าของตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเห็นอาการเกร็งตรงหัวคิ้วก็ปล่อยบางครั้งนะคะเจอรี่เนี่ยมันไปหลบมุมตามเหลือบเราจะมองไม่เห็นแต่ถ้าใบหน้าเนี่ยมีอาการเกร็งก็จะหมายความว่ามีเจอรี่เนี่ยหลบซ่อนอยู่ดูตรงหัวคิ้วนะคะถ้าเห็นการเกร็งก็ปล่อยไปเบ้าตาปล่อยโหนกแก้มเกร็งไหมปล่อยกรามเกร็งไหมปล่อยลิ้นโดยเฉพาะลิ้นเนี่ยลิ้นกับเจอรี่เนี่ยเรื่องเดียวกันถ้ามีเจอรี่ในหัวลิ้นจะเกร็งปล่อยแล้วคุณดูสภาวะนะคะที่มันเบามากเลยพอคุณปล่อยเนี่ยข้างในเนี่ยมันเบาทันทีเลยแต่เดี๋ยวความเกร็งกลับมาอีกรู้ตัวไปบ่อยๆแล้วก็ปล่อยบ่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆลืมตาได้แล้วค่ะโอเคนะคะสิ่งที่ดิฉันเนี่ยพูดไปนะคะในขณะที่เราฝึกเนี่ยนี่เป็นเรื่องท้าทายมากท้าทายจนน่ากลัวโดยเฉพาะออกจากฟอร์มอย่างนี้ถ้าคุณนะคะเอาคำพูดของดิฉันนะคือเขาเรียกอะไรนะจับไม่ได้ความแล้วเอาไปอะไรนะฟังไม่ได้สับแล้วก็ไปกระเดียดมีสมพูดไม่คือจับไปกระเดียดโอเคถ้าคุณฟังไม่รู้เรื่องเข้าใจไหมฟังไม่รู้เรื่องเพราะมีสภาวะแล้วคุณจับไอ้ส่วนที่มันท้าทายแล้วคุณก็ไปพูดต่อสุภวรรณถูกเหยียบจมเลยเข้าใจไหมกล้ายังไงที่จะมาพูดว่าเข้าไปนั่งในใจพระเจ้าได้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันเอาขึ้น YouTube คุณไปฟังจนเข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจอย่าพูดต่อเอาให้ง่ายที่สุดถ้าไม่เข้าใจอย่างแท้จริงไม่ต้องพูดต่อตรงนี้ไม่ได้ต้องการให้คนอื่นดิฉันทำกับคนที่มีบารมีจริงๆเข้าใจไหมดิฉันกำลังพยายามเตรียมตัวให้คุณเนี่ยไปนิพพานและต้องการสร้างกำลังใจให้กับคุณนะถึงบอกคุณว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทักษะเหมือนกับขี่จักรยานว่ายน้ำขี่จักรยานว่ายน้ำยังไงเนี่ยถ้าคุณทำทุกวันคุณก็ต้องเก่งใช่ไหมไม่ใช่ขี่จักรยาน10 ปีทำ10 ปีแล้วคุณยังล้มเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้มันผิดหลักธรรมชาติการเอาสติมาปักที่ฐานเนี่ยนะคะเป็นทักษะคือการสร้างนิสัยนะคะนิสัยของใจแทนที่เนี่ยนะคะจะออกไปกับเนี่ยเจ้าเจอรี่บ่อยๆนะคะตรงนี้เป็นการเสียนิสัยใช่ไหมคุณก็มันสร้างนิสัยใหม่ที่มันดีก็คือเอาสติมาปักที่ฐานนะคะแล้วถ้าคุณทำทุกบ่อยเนี่ยนะวันละ1 ชั่วโมงวันละ2 ชั่วโมงวันละ3 ชั่วโมงคอร์สอาจารย์โกเอนก้าทำวันละ10 ชั่วโมงนะคะเนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยทุกวันคุณจะไม่เก่งได้ยังไง
ที่จริงพระเจ้าพูดไว้หมดละท่านจึงใช้คำว่าทำเช้าได้เย็นใช่ไหมทำเย็นได้เช้า7 วัน 7 เดือน 7 ปีพวกนี้ตรงนี้ทั้งหมดนี้หมายถึงว่ามันต้องง่ายกำลังพูดเรื่องทักษะว่าถ้าทำมันก็ต้องได้ถ้ามีการก้าวเท้าออกก็ต้องถึงเข้าใจไหมคะแต่จุดสำคัญที่ดิฉันจะบอกกับคุณเนี่ยก็คือว่าวิมุตติสุขตรงนี้คือนิพพานชิมลางสภาวะนี้คือวิหารธรรมวิหารคือบ้านวิหารน่ะคือบ้านธรรมที่เป็นบ้านน่ะอยู่ทุกวันน่ะเนี่ยพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้นะตอนที่ไอ้วลีว่าพาตัวใจกลับบ้านไม่ใช่ภาษาไทยก่อน bring your mental self back home เนี่ยนะคะเกิดเมื่อ20 กว่าปีก่อน20 กว่าปีก่อนน่ะที่บ้านของจูเลียนะคะจู่ๆเนี่ยคำนี้เนี่ยเข้ามาแล้วมาแปลเป็นไทยทีหลังดิฉันไม่ได้คิดถึงวิหารธรรมอะไรแต่อะไรพวกนี้มาทีหลังกันทั้งนั้นน่ะแต่ก็มาเนี่ยมาตรงกับคำว่าวิหารธรรมธรรมที่เป็นบ้านนะคะบ้านตรงนั้นเนี่ยสำหรับพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็คือนิพพานน่ะอยู่กับนิพพานน่ะใช่ไหมแล้วนิพพานคืออะไรนิพพานคือวิมุตติสุขพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขตัวนี้คือวิมุตติสุขสุขใดยิ่งกว่านิพพานเนี่ยสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี2 ประโยคนี้มีใครจะค้านไหมไม่มีใช่ไหมพระพุทธเจ้าพูดใช่ไหมเนี่ยมีคำว่าสุขเนี่ยนะอยู่2 ตัวมีคำว่าสุขเนี่ยนะอยู่2 ตัวเห็นไหมตรงนี้พระเจ้าพูดนี่คือวิมุตติสุขก็คือความสงบนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขตัวนี้ก็คือวิมุตติสุขก็คือความสงบฉะนั้นวิมุตติสุขเนี่ยเราเอาตรรกะมาใช้วิมุตติสุขก็คือนิพพานดิฉันใส่คำว่าชิมลองเข้าไปเหมือนกับแสงที่ปลายถ้ำรู้รสชาติแล้วอ๋อรสชาติมันเป็นอย่างนี้ก็คือความสงบนี่เองแบบง่ายๆนี่เองเข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้แหละคือวิหารธรรมของพระเจ้าของพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายที่เราสามารถเข้าไปชิมแล้วตรงนี้แหละถ้าคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะมีกำลังใจมากอ๋อพระเจ้าก็รู้เนี่ยอยู่กับอย่างเงี้ยอยู่กับอย่างเงี้ยคือท่านก็เนี่ยอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกเนี่ยรู้เนี่ยผ่านวิมุตติสุขแบบเป็นธรรมชาติเลยมันว่ายน้ำได้เป็นธรรมชาตินะขี่จักรยานขับรถได้เป็นธรรมชาตินะคะพูดอะไรต่ออะไรภาษาอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติอะไรแต่อะไรพวกนี้เป็นธรรมชาติของท่านแล้วเข้าใจไหมนะคะฉะนั้นตรงนี้แหละคือแสงที่ปลายถ้ำที่สำคัญมากที่คุณจะต้องรู้นี่แหละคือการเอานิพพานลงมาจากหิ้งที่สูงนะคะคนไม่รู้เขาจะต้องทำให้มันยากเพราะเขาไม่รู้ไงอย่าถามนิพพานคืออะไรเดี๋ยวถึงแล้วรู้เองนี่ไม่ได้ตอบอะไรให้เลยไม่ได้ตอบอะไรที่มันให้ความรู้อะไรเลยเข้าใจไหมนะคะนั่นก็คือคนที่มีแต่แผนที่แต่ไม่รู้แต่ถ้าคนรู้โอ้โหคนละเรื่องเลยคุณไปฟังนะคะเนี่ยของหลวงปู่มั่นหลวงตาบัวโอ้ยห้าวหาญมากนะคะหลวงพ่อเทียนนี่หลวงพ่อเทียนเนี่ยไม่รู้นะภาษาเนี่ยง่ายๆนะใช้ง่ายๆแต่ท่านรู้ว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคะท่านก็ใช้ความสามารถเท่าที่ท่านมีเนี่ยพยายามชี้ให้เราไปที่เนี่ยตรงนั้นเข้าใจไหมฉะนั้นไอ้แขนตรงชี้นิ้วชี้ตรงนี้ก็คือท่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็จะเข้าถึงตรงนี้ไอ้พวกนี้คือเครื่องมือพวกนี้คือเครื่องมือเข้าใจไหมนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยกลับมาตรงนี้ใหม่นะคะว่านี่แหละคือวิหารธรรมของท่านแล้วถ้าท่านพูดเช่นนี้อีกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมเนี่ยไล่พระวกลิไปออกไปอัปเปหิเลยเนี่ยใครที่จะเห็นตถาคตต้องเห็นสภาวะนี้คุณเห็นไหมคะคำพูดเหล่านี้เนี่ยล้วนย้ำเหมือนกันหมดเลยว่าวิมุตติสุขตัวนี้คือนิพพานชิมลางฉะนั้นถ้าคุณเข้าถึงสภาวะนี้เนี่ยที่มันง่ายๆเนี่ยคุณเข้าไปนั่งในใจพระเจ้าแล้วดิฉันรู้ว่าคุณรู้สึกไงคุณรู้ดิฉันรู้สึกยังไงแล้วพวกเราเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยหลวงปู่มั่นหลวงตาบัวหลวงพ่อเทียนที่เรายอมรับว่าเป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายรู้สึกยังไงแล้วยังย้อนไปถึงเนี่ยครั้งพุทธกาลพระเจ้ารู้สึกยังไงพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอุบาลีพระอนุรุตพวกนี้ที่เป็นอรหันต์ทั้งหลายรู้สึกยังไงโอ้โหนี่
ท้าทายเกินตัวสำหรับคนผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบไม่มีแบ็กอัพถ้าพระพูดเนี่ยโอ้ใช่แต่พระพูดมีแบ็กอัพมีเครื่องแบบนี่เครื่องแบบสีขาวไม่ใส่สีแดงด้วยซ้ำเข้าใจไหมตรงนี้น่ากลัวมากนะถ้าคุณไม่รู้ถ้าไม่ได้รู้จริงนะน่ากลัวมากแล้วไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าพูดคุณจะไปเอาพลังที่ไหนมาพูดจะไปเอาพลังที่ไหนมากล้าพูดของสูงอย่างนี้พูดไม่ได้เข้าใจไหมนะคะแต่ที่ดิฉันพูดเพราะว่า นี่คือรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วที่จะพาคุณไปนิพพานคุณรู้ป่ะโลกของเราตอนนี้เนี่ยมันน่ากลัวเนี่ยฟังข่าวเมื่อเช้านี้เขาไม่ต้องเอากองทัพไปฆ่าคนแล้วนะเขาใช้โดรนตอนนี้เนี่ยเขาใช้โดรนแล้วอ่ะเข้าใจไหมรู้ไหมโดรนนี่คืออะไรไม่ต้องมีนักบินเลยอ่ะไม่ต้องมีนักบินเนี่ยเขาจะไปฆ่าอะไรใครเนี่ยเขาก็ส่งไอ้โดรนเนี่ยนะปึ้งปังเนี่ยฆ่ากันเป็นเบื่อตอนนี้พวกเยเมนพวกโซมาเลียปากีสถานพวกอัฟกานิสถานเนี่ยถูกโดรนพวกนี้เนี่ยข่าวเนี่ยเมื่อเช้านี้เพิ่งคุณต้องรู้นะคะว่าโลกของเราตอนนี้นะมันอยู่ในยุคของการเก็บแล้วปลายแล้วค่ะ 5,000 หรือไม่ 5,000 ตรงนี้ดิฉันไม่รู้เข้าใจไหมรู้แต่ว่าไอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะมันกำลังจะมาถึงที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามิคสัญญีนี่มิคสัญญีไหมล่ะสามารถฆ่ามนุษย์ได้เหมือนกับเด็ดชีวิตโดยเข้าใจผิดว่ามนุษย์เป็นผักเป็นสัตว์เป็นปลานะคะเด็ดชีวิตได้โดยที่ข้างในไม่รู้สึกอะไรคุณเห็นไหมคะเขาแค่กดปุ่มอยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้เห็นกดปุ่มไอ้นั่นไอ้โดรนมันก็ขึ้นไปแล้วก็ปึ้งปังตายกันเป็นเบื่อเลยตอนนี้เนี่ยถ้าเขาจะเอาเมืองไทยยังไงเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ไม่ต้องมีแล้วกองทัพเขาใช้ของเนี่ยนี่แหละเทคโนโลยีเนี่ยดาบสองคมฉะนั้นตอนนี้คุณต้องรู้ว่าเราอะกำลังอยู่ในมิคสัญญีจังๆแล้วรู้ปะจังๆแล้วอะ in the middle of มิคสัญญีนะคะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยโลกจะล้างด้วยไม่ใช่น้ำคราวก่อนเนี่ยล้างครั้งเล็กนะล้างครั้งเล็กเขาใช้น้ำล้างน้ำท่วมโลกล้างครั้งใหญ่นี้เขาใช้ไฟที่พระเจ้าใช้คำว่าอะไรไฟบรรลัยกันเนี่ยพระเจ้าพูดไว้หมดแล้วไฟบรรลัยกันตรงนี้ก็คือจากพระอาทิตย์นี่แหละนี่คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมโลกร้อนขึ้นเกี่ยวกันหมดคุณเกี่ยวกันหมดเกี่ยวกับเรื่องทางฟิสิกส์หมดฉะนั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งนะคะที่ดิฉันเนี่ยนะคะต้องการที่จะให้กำลังใจคุณอย่างมากโขเพราะการสอนเช่นนี้คือรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วที่จะพาคุณไปนิพพานถ้าคุณนะไม่รีบโกยที่จะจับขบวนนี้เข้าใจไหมก็คือหมดยุคของผู้เจ้าโคตมะละเนี่ยนาฬิกานะคะของสังสารวัตรกำลังจะเลียข้าวกวาดเข้าไปสู่ยุคของพระศรีอานแล้วแม้พระศรีอานมาอีกไกลแต่ไอ้ที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็เนี่ยกวาดไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเนี่ยสังคมมันจริงยุ่งมากเลยนะคะยุ่งมากเลยคุณอยากหาเงินนะก็พอหอมปากหอมคอแต่อย่าทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ยโดยลืมเรื่องสำคัญที่สุดคือการแหกกฎชีวิตเข้าใจไหมนะคะคุณไปชิงช่องก่อนเดี๋ยวก็ตรงนี้นะคะเนี่ยแค่เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเนี่ยไปถึงบ่ายโมงเนี่ยได้เลยปะเข้าห้องน้ำก่อนดิฉันต้องพักเสียง